นี่คือสะพานขวมแม่น้ำสงครามเนาะครับฝั่งทั้งนั้นเป็นอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรเนาะฝั่งทางหลังทั้งนี้เป็นฝั่งทั้งจังหวัดสกลเนาะอำเภอสว่างแดนดินนะครับตอนนี้พายุบัวลอยผ่านไปละน้ำจนเต็มฝั่งครับแม่น้ำสงครามเนาะเต็มฝั่งเลยท้องสะพานเกือบจูท้องสะพานเลยเนาะสะพานนี่ยาวประมาณ60 เมตรเนาะข้ามมาจากบ้านบ่อล่างนะครับเนาะนี่ท้ายน้ำไหลลงไปทั้งนี้ปกติสิมีคนมาตึกป่าเต็มเลยล่ะอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ